สวัสดีค่ะเสาร์อาทิตย์นี้คุณมีโปรเจกต์ใหม่มาทำนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าคุณจะทำอะไรค่ะคุณเพิ่งได้ของเล่นมาใหม่นะคะเป็นโมหรือว่าพิมพ์สำหรับทำกระถางมีทั้งกระถางทรงกลมสี่เหลี่ยมแล้วก็วงรีนะคะสองอันนี้เป็นพิมพ์สำหรับทำถาดรองนะคะก็จะเข้าเซตกันแบบนี้ส่วนตัวกระถางคุณจะใช้ซีเมนต์นะคะอันนี้เป็นการทดลองแบบครั้งแรกเลยนะคะคุณไม่เคยทำมาก่อนเริ่มจากผสมซีเมนต์กับน้ำเลยค่ะคือในซองซีเมนต์เขาจะบอกส่วนผสมนะว่าจะผสมอะไรเท่าไหร่แต่มันเป็นซีเมนต์สำหรับทำงานก่อสร้างไงคะมันก็จะมีผสมทรายผสมหินอะไรเงี้ยแต่เราจะไม่ผสมอะไรพวกนั้นคุณจะผสมซีเมนต์กับน้ำอย่างเดียวนะคะก็กะเอาคุณดูวิดีโอเกี่ยวกับการทำกระถางมาบ้างนะคะก็จะผสมแบบไม่ให้มันเหลวหรือว่าไม่ให้ข้นจนเกินไปอันนี้ก็น่าจะโอเคนะคะก็กำลังดีเลยเวลาคนซีเมนต์ถ้าใช้ไม้ที่มีลักษณะแบนนะคะจะดีกว่านี้แต่ว่าคุณหาไม่เจอก็เลยใช้ตะเกียบแทนพอส่วนผสมเข้ากันได้ดีแล้วก็เทใส่ในพิมพ์เลยนะคะย้ำอีกทีนึงนะคะนี่คุณเพิ่งทำครั้งแรกดังนั้นก็จะลองผิดลองถูกนะพอเทปูนใส่พิมพ์แล้วก็ตบๆขยับนะคะเพื่อไล่ฟองอากาศปูนที่คุณใช้เป็นแบบแห้งช้านะคะมันจะมีแบบแห้งเร็วด้วยนะซึ่งมันจะเซ็ตตัวเร็วแล้วทำให้เราได้กระถางมาใช้เร็วขึ้นสำหรับมือใหม่ก็ใช้แบบแห้งช้าไปก่อนนะคะเพราะว่ามันสามารถแก้ไขได้ถ้าเราทำอะไรผิดพลาดไปพิมพ์ที่คุณใช้เนี่ยดีมากเลยนะคะมันจะมาพร้อมกับกระถางพลาสติกแข็งซึ่งช่วยพยุงพิมพ์ของเราให้อยู่ตัวนะคะถ้าจะทำกระถางมีรูก็ใส่ไส้กาวร้อนเข้าไปนะคะตรงกลางกระถางต่อไปคุณจะลองผสมสีไปด้วยนะคะใช้สีอะคริลิกพอใส่สีลงไปเนี่ยรู้สึกว่ามันจะทำให้เนื้อซีเมนต์ข้นขึ้นนะคะแต่เอาเหอะเรามาลองกันดูนะคะเรียนรู้เป็นประสบการณ์เนาะสรุปปูนที่ผสมรอบแรกไม่พอนะคะต้องผสมเพิ่มใหม่ที่เห็นนี่เป็นส่วนก้นกระถางนะคะถ้ามีปูนที่เกินมาเราก็เช็ดออกก้นกระถางก็จะได้เรียบสม่ำเสมอนะคะส่วนอันนี้เป็นที่รองกระถางนะโอเคเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้แห้งแล้วมาดูผลงานกันนะมาแล้วนี่คุณทิ้งไว้3 วันนะคะคือถ้าแห้งแล้วสีมันก็จะจางๆลงแบบนี้นะจะออกมาดีไหมนะมาลุ้นกันค่ะค่อยๆแกะพิมพ์ตรงขอบกันนะคะมาแล้วมีฟองอากาศบ้างนะคะแต่ก็ใช้ได้แหละพิมพ์แกะง่ายมากเลยอะประทับใจนะคะตรงขอบๆก็จะมีฟองอากาศอยู่นะคะเวลาทำเนี่ยคุณจะต้องตบแล้วก็เขย่าให้มากกว่านี้เนื้อปูนจะได้ลงไปถึงข้างล่างได้เสมอกันนะพิมพ์สีเทานี้นุ่ม
แกะง่ายมากเลยค่ะดีงามมากแนะนำให้ซื้อเลยนะที่เป็นแบบสีเทาๆนะคะแต่ตรงขอบปากนี่แหว่งนะคะแต่ก็เก๋ไปอีกแบบงานศิลป์เนาะหนึ่งเดียวในโลกไม่เหมือนใครตรงที่เป็นทำรูกระถางนั้นนะดึงออกยากนิดนึงนะคะเดี๋ยวคุณจะมาแกะตอนท้ายอันนี้แกะยังไงล่ะเนี่ยไม่รู้แกะยากเหมือนกันนะคะอันเนี้ยท้ายที่สุดเราก็หาทางเอาออกมาจนได้นะคะก็ต้องเขย่าออกนิดนึงตอนที่คุณซื้อพิมพ์มาเนี่ยคุณไม่รู้นะคะว่ามันมีความยืดหยุ่นขนาดไหนอันนี้เป็นกระถางที่เราใส่สีเหลืองลงไปนะคะก็จะออกมาเป็นสีเหลืองเขียวๆเหลืองๆนิดนึงเนาะพิมพ์กระถางเนี่ยมีความยืดหยุ่นเยอะมากเลยตอนแรกคุณกลัวมันจะขาดนะไม่กล้าดึงพอพับกลับก็เข้ารูปเหมือนเดิมนะคะดีใจอ่ะจะได้ใช้ทำกระถางต่อไปได้อีกเนาะใบนี้เพอร์เฟกต์มากตรงขอบเรียบสวยงามนะคะรูกระถางที่ทำไว้ถ้ามันไม่ทะลุก็หาอะไรมาเจาะนะคะเจาะไม่ยากค่ะเป็นแค่ซีเมนต์บางๆเท่านั้นเองจิ้มนิดเดียวก็หลุดแล้วนะคะ ถาดรองกระถางเข้ากันพอดีเลย คุณซื้อคนละร้านกันนะคะ ของที่สั่งมาเนี่ยซื้อมาจาก3 ร้านนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีครบทุกอย่าง เดี๋ยวคุณใส่ลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะคะว่าคุณซื้อมาจากที่ไหน ใบนี้แกะยากกว่าทุกใบนะคะ เพราะว่าพิมพ์ค่อนข้างหนา เอาจริงๆคุณก็ประทับใจพิมพ์ทุกตัวเลยนะคะ ไม่คิดว่ามันจะใช้ง่ายขนาดนี้อ่ะเขาใช้วัสดุคุณภาพดีด้วยค่ะ สามารถนำมาใช้ใหม่ได้สบายๆเลย ถ้าเพื่อนๆอยากลดความคมตรงขอบหรือว่าทำให้ส่วนไหนก็ตามนี่เรียบขึ้นก็ขัดด้วยกระดาษทรายเลยนะคะขัดเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้แต่ว่ายังไม่พร้อมปลูกนะคะเราต้องเอาไปแช่น้ำเพื่อลดความเป็นด่างก่อนคุณอ่านมาจะต้องแช่น้ำประมาณ3 วันนะคะเพื่อลดความเป็นด่างแล้วก็จะได้ปลอดภัยสำหรับการปลูกต้นไม้ตอนนี้แช่น้ำครบ3 วันแล้วนะคะ
นี่นะคะเราก็ได้กระถางพร้อมปลูกต้นไม้แล้วค่ะแปลงโฉมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ออกมาน่ารักดีเนาะทำกระถางได้แล้วต่อไปเราก็จะอาจจะใส่ลูกเล่นตกแต่งกระถางอะไรแบบนี้นะคะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ